คือ Scorpus เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันคนใหม่ใน Rainbow Six Siege และนี่ก็คือ V10 Pantheon Shell ของ Scorpus ส่วนนี่ก็คือ V10 Pantheon Shell อีกตัวหนึ่งของ Scorpus ถูกต้องแล้วปฏิบัติการ Twin Shells จะมอบสิ่งนี้ให้คุณฝ่ายป้องกันที่มาพร้อมกับหุ่นยนต์เจ้าหน้าที่2ตัวแบบควบคุมระยะไกลที่เรียกว่า Shells Scorpus จะสามารถบังคับเชลได้ครั้งละตัวและถ้าหากว่าเชลที่เปิดใช้งานโดนกำจัดออกไปจากแมตช์แล้วก็จะถือเป็นการตัดเชื่อมต่อของ Scorpus และถือว่าเธอโดนสังหารไปในตานั้นเลยเพราะแม้ว่าจะมี2ร่างแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเธอจะมี2ชีวิตให้ใช้แต่เชลที่เปิดใช้งานจะทำอะไรก็ได้ในแบบที่เจ้าหน้าที่คนอื่นทำได้เคลื่อนที่ยิงและใช้อุปกรณ์สำรองและในตอนที่เชลหนึ่งเปิดใช้งานอีกหนึ่งจะอยู่ในท่าย่อตัวจากนั้นก็กางโล่กันกระสุนที่ทำหน้าที่แบบเดียวกันกับโล่ตั้งพื้นไม่มีผิดเพี้ยนนั่นแปลว่าแม้โล่จะกันกระสุนแต่มันไม่กันระเบิดนะดังนั้นหากใช้ระเบิดของแอชให้เหมาะใช้โดรนของฟลอเรสหรือระเบิดมือก็ทำลายมันได้เปิดทางให้ฝ่ายบุกระดมทำลายเชลได้อย่างง่ายดายเชลที่ไม่เปิดใช้งานจะมีกล้องด้วยซึ่ง Scorpus และเพื่อนร่วมทีมสามารถกดดูได้เมื่อ Scorpus กดดูกล้องของเชลที่ไม่ใช้งานเธอจะสามารถสลับเชลได้ถ้าหากว่าเชลที่เธอใช้งานอยู่ในตอนนั้นมีพื้นที่กว้างพอให้กางโล่ซึ่งระบบนี้จะทำให้ Scorpus สามารถวาร์ปไปมาระหว่าง2ตำแหน่งได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เธอเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่คล่องตัวที่สุดเท่าที่เคยมีมาใน Siege เชลทั้ง2นี้มีความเร็ว2พลังชีวิต2และก็ตามกฎพื้นฐานของเกมที่ว่าเชลซึ่งเปิดใช้งานจะทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ส่วนเชลที่ไม่ใช้งานจะทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์ดังนั้นแม้การกำจัดเชลที่ใช้งานจะถือเป็นการกำจัด Scorpus ไปในตานั้นๆแต่การทำลายเชลที่อยู่นิ่งๆจะเท่ากับว่าเธอขาดอุปกรณ์ใช้งานไปเชลทั้ง2ถือเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แต่เชลที่เปิดใช้งานจะมีระบบป้องกันตัวที่ทำให้มันไม่ไปโผล่บนเครื่องสแกนของ IQ และยังป้องกันตัวเองไม่ให้โดนปิดระบบจากระเบิด EMP ได้ด้วยเชลยังถือเป็นเครื่องจักรกลด้วยนั่นแปลว่าจะฟื้นฟูพลังชีวิตไม่ได้จากสกิลของด็อกหรือ Thunderbird รวมถึงติดเกราะของรูก็ไม่ได้เหมือนกันแต่พวกมันไม่มีปอดเพราะฉะนั้นระเบิดควันพิษของสโมกนั้นไม่มีผลแม้แต่เอฟเฟกต์หลอนของเฟนเรียก็เช่นกันการตอบโต้ Scorpus จะต้องเน้นตัดการเชื่อมต่อของเชลที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเราบอกกันไปแล้วว่าใช้ระเบิดนี่จัดให้ได้แต่ว่าฝ่ายบุกก็สามารถใช้ EMP หรือไม่ก็การแฮ็กของด็อกเคบิเพื่อป้องกันไม่ให้ Scorpus สลับเชลได้เหมือนกันส่วนโดรนของบลาว่าจะทำการโอเวอร์ฮีทแล้วทำลายเชลที่อยู่นิ่งได้เลยถึงแม้ว่า Scorpus จะได้รับการแจ้งเตือนกรณีที่เชลกำลังโดนโอเวอร์โหลดเพื่อเปิดโอกาสให้สลับเชลแล้วแคนเซิลผลจากเอฟเฟกต์นั้นก็ตามแต่อย่าลืมสังเกตหน้าจอฮัดของคุณเอาไว้เพื่อรับรู้การแจ้งเตือนว่าเชลที่อยู่นิ่งของคุณกำลังโดนโจมตีหรือเปล่าหรือไม่ก็แจ้งเตือนว่าเชลที่คุณใช้งานอยู่ในตำแหน่งที่ไม่อนุญาตให้สลับเชลด้วยไหมเพื่อนร่วมทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของ Scorpus ก็คือคนที่ปกป้องเชลของเธอได้อย่างเยเกอร์วามายมิวและมอสซี่แต่ก็อย่าเข้าใจผิดนะเพราะ Scorpus เองก็ไร้กาจแม้จะอยู่ลำพังเธอมาพร้อมปืนไรเฟิลจู่โจมใหม่ PCX ให้คุณใช้ได้ในสนามรบรวมถึงปืนสำรอง P29 อุปกรณ์สำรองของเธอจะใช้งานร่วมกันระหว่างเชลทั้งสองโดยมีตัวเลือกเป็นการหยิบเอาระเบิด Impact มาใช้เพื่อเปิดเส้นทางในการโรมหรือไม่ก็อุปกรณ์ตรวจจับส่งสัญญาณที่จะช่วยแจ้งเตือนล่วงหน้าเวลาเชลที่อยู่นิ่งของคุณตกอยู่ในอันตรายปฏิบัติการ Twin Shells จะมาพร้อมกับอัปเดตให้กับเจ้าหน้าที่อื่นๆบางส่วนด้วย Solis จะได้รับการรีเวิร์คครั้งใหญ่ที่สุดโดยมีการเปลี่ยนแปลงของ Spec IO Sensor เริ่มจากว่าเฉพาะพื้นที่กลางจอเท่านั้นที่จะตรวจจับอุปกรณ์ได้และประเภทอุปกรณ์ก็ถูกปิดไม่ให้เห็นแล้วแต่เธอจะมีความสามารถใหม่ที่ต้องกดใช้เรียกว่า Overclockซึ่งจะเป็นการเติมเกจพลังงานของเซ็นเซอร์และทำการระบุอุปกรณ์ที่ตรวจจับได้กินบริเวณทั่วทั้งหน้าจอซึ่งในระหว่างที่โดนตรวจจับด้วยโอเวอร์คล็อกนี้บรรดาอุปกรณ์สังเกตการของฝั่งศัตรูที่อยู่ในระยะการตรวจจับของ Solis จะปรากฏการเตือนบนหน้าจอซึ่งเห็นได้โดยผู้เล่นที่ใช้งานอุปกรณ์เหล่านั้นอยู่และสุดท้ายคือ Spec IO Scan ของเธอจะอยู่ได้นานขึ้นและสามารถกดใช้ได้แม้จะมีพลังงานแค่ 25% Knock จะได้รับการบัฟในส่วนของความสามารถในการลอบเร้นจากนี้ไปอุปกรณ์ที่เธอใช้จะไม่เสียพลังงานตามเวลาอีกแล้วแต่จะอ้างอิงตามการกระทำแทนนั่นแปลว่าตราบใดที่คุณไม่เคลื่อนที่ก็จะไม่เสียพลังงานและคุณก็จะซ่อนตัวจากกล้องได้นานเท่าที่ต้องการจะซ่อนส่วนของด็อกเคบินั้นเธอจะเริ่มตาโดยมีจำนวนโลจิกบอมแฮกเป็น0แต่จะได้มาใช้1ลูกทุกๆ45วินาทีเก็บได้สูงสุด2ลูกต่อ1ตาโดรนก็จะได้รับการบัฟอย่างทั่วถึงกันทำให้ตอนนี้สามารถเร่งความเร็วได้
ทำให้ฝ่ายป้องกันโจมตีได้ยากขึ้นแต่ก็ยังดีที่คุณจะมีเวลาฝึกซ้อมเล็งเป้ามากขึ้นเพราะตอนนี้คุณเข้าไปสนามซ้อมยิงปืนในระหว่างรอเข้าแมตช์ได้แล้วปฏิบัติการ Twin Shells จะมาพร้อมกับความสนุกและความอันตราย2เท่าจาก Scorepost ที่จะพร้อมให้เล่นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของซีซั่นอันเป็นส่วนหนึ่งของ Premium Battle Pass และจะปลดล็อกในอีก2สัปดาห์ให้หลังได้โดยใช้ค่า Renown หรือ R6 Credits สำหรับข่าวสารล่าสุดของ Rainbow Six Siege กดติดตามช่องนี้เอาไว้หรือไปที่ rainbow6.com Remaining. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.